มาให้น้องหมาด้วยจริงเหรอแม่ก็จริงสิเอาไปขอบคุณค่ะแม่จ้าลูกโอ้สวยมากเลยแม่ต้องรักษาดีๆนะรักษาค่ะแม่ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้น้องเหรอก็ไงแล้วมีอะไรแล้วของหนูล่ะไม่มีอ้าวแม่อ้าวอะไรมึงก็มีโทรศัพท์มึงอยู่ไม่ใช่แต่มันไม่ค่อยดีแล้วที่สำคัญมันค้างบ่อยมากไม่เอาใช้เครื่องเก่าไปก่อนแม่ไม่ต้องพูดแม่สมน้ำหน้าพี่ตู่โดนแม่ด่าแล้วทำไมไม่ทำไมหรอกแค่หนูได้โทรศัพท์เครื่องใหม่จากแม่เรื่องของมึงอยากได้ละ